พวกมึงอ่ะป่วย พวกมึงอ่ะโรคจิตเอนจอยกับหายนะของชาวบ้านเขาคนที่ป่วยคือพวกมึง จริงๆ บางเรื่องมันด่าไม่ได้ มึงก็หาจะด่าไงเข้าใจไหมที่กูหมายถึงอ่ะ กูไม่ได้ด่าน้องเขากูไปด่าคนอื่น เรารู้เรื่องวันนี้พรุ่งนี้เราให้อภัยอีกแล้ว วางไซนี่ไปเลยดิ ไม่ด่าโตเข้ามาจัดกูกดแม่งเลย ก็ขอให้ผัวใหม่ดีแล้วกันเอ้า โอ้ย เอาโอ้ยอีกไอ้สัตว์โอ้ยอีก หมายถึงว่า หนังแม่งย่อยติดกล่องเลย แม่งไอ้สัตว์ เซะต้มเล้งของจริงอ่ะพ่ออะ มัน แบบ เซะเหรอ มันเซะแบบต้มเล้งแบบโซะอ่ะ แม่งโซะ